ต้นไม้ต้นหนึ่งเคยบ่นว่าทำไมต้องเจอลมแรงทุกวันลมตอบเพียงว่าฉันไม่ได้มาทำร้ายแต่จะทำให้เธอแข็งแรงวันหนึ่งต้นไม้นั้นเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่แข็งแรงกว่าต้นใหญ่ๆในป่าวันที่เหนื่อยที่สุดอาจเป็นวันที่เรากำลังเติบโตมากที่สุดก็ได้อย่าท้อลมแรงไม่ได้พัดเราล้มแต่อาจจะช่วยให้เราอย่างลากลึกมากขึ้น